ถ้าเรื่องงานหุ้นส่วนแตกได้ไหมลูกน้องออกได้ไหมเขากลับบ้านได้ไหมในเรื่องงานเห็นไหมนี่คือคำปลายนะถ้าเรื่องเงินลูกหนี้หนีได้ไหมหรือหุ้นส่วนหรือต่างๆขอแยกได้ไหมถ้าเรื่องความรักขอแยกทางได้ไหมทะเลาะได้ไหมเลิกได้ไหมน้อยใจได้ไหมย้ายกลับไปที่บ้านอยู่บ้านหรืออะไรต่างได้ไหมไม่ได้อยู่ด้วยกันได้ไหมเรื่องสุขภาพเขาตายแล้วเหรอก็แปลว่าเขาไปแล้วหรือได้ไหมหรือเขาไปรักษาแล้วหรือไปหาหมอหรือว่าเขาอะไรแล้วหรือได้ไหมแสดงประโยคเดียวเราลองรับได้กับทุกปัจจัยของปัญหาสุดท้ายน้องอย่างนั้นบอกว่าใช่เขาไม่อยู่แล้วใช่ไหมเขาไปแล้วใช่ไหมโชคทายไปอย่างนี้โยนไปก่อนแล้วสุดท้ายเขาบอกไงพี่เขาเพิ่งเสียไปเมื่อวานแล้วมาให้กูดูทำไมวะแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาเป็นไงบ้างไปดีไหมก็ยังเชื่อว่ากูดูได้อีกอนาคตอยู่เลยมันเป็นตามกรรมมึงแค่เขาอะไรบอกว่าอะไรรู้ไหมคำปลายถ้าฉลาดใช้ยังไงก็แม่นทุกประโยคขอโทษนะครับที่โชคตีแผลเห็นว่าแท้จริงหมอดูไม่ได้แม่นคำต้นนะแต่ฉลาดใช้คำแถและหรืออาจจะแต่คนที่ฉลาดกว่าใช้คำครอบคลุมคำกลางส่วนใหญ่จะเป็นคำแถและหรืออาจจะนึกออกไหมแต่คำปลายจะประโยคเดียวนะสั้นที่สุดนะแต่ครอบคลุมทุกความหมายให้เอากลับไปคิดเองเวลามันฉลับโดนใจปุ๊บมันก็ดึงขึ้นมาเลยว่าเพราะลูกค้าเวลามาปุ๊บจะตั้งปัญหาเป็นประธานที่เป็นแม่เหล็กพลังดึงดูดสูงอะไรเฉียวมาปุ๊บในฟังคำพยากรณ์ที่พร้อมจะใช่อ่ะกูดึงใช่เลยเนี่ยอาจารย์แม่นอาจารย์รู้ได้ไงกูก็ไม่รู้หรอกแต่มึงบอกกูรู้ตอนนี้แหละไม่นี่คือความเป็นจริงนี่คือความเป็นจริงต้องเข้าใจข้อนี้ให้ได้นะการเรียนดวงเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ประโยคที่อาจารย์ขึ้นต้นเนี่ยมันผูกอยู่ในใจอย่างช่วงที่เรียนพื้นฐานอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังที่อาจารย์พูดไปไม่นานอาจารย์บอกว่าชีวิตพี่มาถึงตรงนี้ไม่ธรรมดาคำเนี้ยมันทำคนเนี่ยมาหาหมอเนี่ยเขาต้องคิดแล้วว่าเขาไม่รู้เขาจึงต้องมาหาหมอไม่ว่าหมออะไรใน8 อย่าง 9 เนี่ยถูกต้องไม่รู้ขึ้นมาทุกคนฟังพี่ชายพูดนะเพราะเขามาจากประสบการณ์เพราะพอมาถึงแล้วเจอเนี่ยก่อนที่เขาจะมาหาหมอวันนี้เขาศึกษามาแล้วบ้างแล้วว่าคนนี้ต้องแก้ได้เหมือนเราป่วยเราไปหาหมอเราก็จะหาหมอรักษาเก่งเฉพาะทางต้องไปหาหมอนั้นพอมาถึงตรงนี้แล้วเขาบอกโอ้โหพี่นี่ไม่ธรรมดาสมมุติว่าหมอเป็นหมอรักษาคนคำพูดคำนี้คนไข้ต้องถามว่าผมไม่ธรรมดาเลยก็คุณทนมาได้ถึงขนาดนี้นั่นไงเห็นไหมมันต่อยอดลงอาชีพได้อีกเหมือนกันหมอดูเขาเหมือนกันเขาบอกว่าโอ้โหพี่ไม่ธรรมดามันกินเข้าไป 90% ในใจเหลือแต่เพียงแนะเขาให้ตรงนั้นเองพี่รู้ไหมทำไมต้องโชคประโยคนี้ประโยคนี้มันมาจากประสบการณ์ชีวิตที่โชคถูกแหกอกเพราะเลยไหมโชคสอนดวงแต่อายุ20 กว่าแล้วทีเปรียบเทียบกับพ่อท่าน70แล้วพ่อท่านปั้นให้เป็นมือวางอันดับ 1ที่จะเป็นตัวแทนในการสอนอาจารย์เจษฎาคำไหลพอลงอาจารย์เลข7 ตัวเลยดังนั้นทุกคนคาดหวังขนาดไหนกับเด็กอายุ20 กว่าซึ่งพ่อท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแต่ไม่ดันให้โชคขึ้นมันหมายความว่าอะไรรู้ไหมโชคแบบรับความคาดหวังและการเปรียบเทียบสูงมากโชคก็ต้องดิ้นอะไรโปรเทคตัวเองเอาตัวรอดต้องรู้จักใช้เงื่อนไขทุกอย่างที่ทำให้แล้วเปิดใจคนได้ง่ายเพราะการเปิดใจคนมันลดอัตราที่เขามองเราแค่ภาพลักษณ์แต่เขาจะยอมรับเราที่ความสามารถและการเข้าใจเขานั่นแหละคือการดิ้นทำให้โชคเข้าใจทุกอย่างแล้วนะโชคจะมีแล้วแค่นี้ไม่พอพี่เป็นคนไม่ด่าเป็นประโยคหนึ่งที่คนชอบพี่รู้ไหมดวงนี้ถ้าพี่สู้นะจะมีอยู่มีกินไม่น้อยหน้าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเลยนะอันนี้ก็กินเพราะอะไรรู้ไหมคำว่ามีอยู่มีกินไม่น้อยหน้าเราไม่บอกว่าไม่น้อยหน้าใครไม่คนนะครับไม่พ้นกำพืชเดิมคือญาติพี่น้องอยู่ในวานวงสังคมไหนแค่ไม่น้อยหน้าญาติพี่น้องเขาก็ดีใจแล้วจริงไหมและญาติพี่น้องถ้าเขาอยู่ในสังคมจนเขาก็แค่ดีกว่าคนจนในญาติพี่น้องเขาแต่ไม่ได้แปลว่ารวยที่สุดแสดงว่าโชคใช้คำปิดนะดวงนี้นะพี่ผมไทยเลยนะยิ่งถ้าพี่ไฟตั้งแต่วันนี้เลยนะไฟนะบังคับด้วยคุณต้องทำไม่ได้ไปอยู่เฉยๆแล้วรวยนะคุณต้องไฟแต่วันนี้ต้องทำแบบนี้นะอนาคตผมไทยนะดวงอย่างนี้นะผมเห็นมาเยอะมากพี่
พี่จะมีอยู่มีกินไม่น้อยหน้าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของพี่เลยพวกใช้คำว่าญาติพี่น้องเป็นคำปิดนะเพราะอะไรรู้ไหมมึงไม่ต้องไปเที่ยวกับใครเพราะถ้ามึงไปเที่ยวกับบิลเกตมึงไม่ตายหรอใช่ แต่ใช้คำว่าญาติพี่น้องแสดงว่าแค่คนที่จะดูถูกคนด้วยกันคือญาติพี่น้องกันนี่แหละจริงไหมเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องเป็นตัวดูถูกเราที่สุดจริงไหมดังนั้นเอาแค่ยกตัวอย่างคนที่เคยดูถูกเขาถ้าเอาชนะได้ไม่ไปรองเขาก็รู้สึกว่ากูชนะแล้วไอวินแล้วแค่นั้นดังนั้นคำพวกนี้จริงๆมันเป็นคำวางยาที่เรียกว่า positive thinking คำเปิดใจพวกนี้มันเป็นเชิงคนมีประสบการณ์นะที่จะเอาตัวรอดแล้วมันเนียนมากแล้วทำไมล่ะทำไมต้องตั้งดวงเสร็จแล้วค่อยพูดระหว่างเขียนดวงไปก็ได้ทำให้เราเอกใจสะดุ้งสักนิดหนึ่งที่ขนาดยังเขียนไม่เสร็จเลยนะตั้งดวงขึ้นมาอย่างนี้แล้วดวงนี้ไม่ธรรมดามาถึงจุดนี้ไม่ธรรมดาเป็นไงบ้างมันยิ่งเติมอะไรโอ้โหมันรู้สึกว่าพลังมันใช่เต็มครับแล้วเวลาเขียนดวงเสร็จทำให้เขาตั้งใจอยากจะฟังอีกไหมนั่นไงแล้วคราวนี้เหมือนเขาเปิดใจเลยไม่รู้ว่าตัวเองเปิดใจแล้วเชื่อไหมแค่ถามอะไรไปนะเขาจะไม่รู้สึกว่าเราหลอกถามเขาจะเปิดใจแล้วเพราะเราแกะปมในใจแค่ประโยคที่โยนทิ้งก่อนเขียนดวงเสร็จเท่านั้นเองเห็นไหมการดูดวงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ต้องพูดเยอะๆนี่ครับต้องขอโทษด้วยนะเป็นการปรับอะไรทั้งคนใหม่และคนเก่าให้เข้าใจก่อนว่าแท้จริงต้องปรับจูนกันยังไงดังนั้นการดูดวงอย่าว่าศาสตร์แต่มันสำคัญหรอกที่ศิลปะในการแนะนำคนให้กำลังใจคนแล้วให้เขาไปปฏิบัติตามด้วยชีวิตดีขึ้นมันสำคัญกว่าศาสตร์เอาใหม่ไม่ได้อวดเก่งและหลงตัวนะแต่จุดยืนโชคทุกวันนี้ไม่ต้องตั้งดวงไม่ได้แปลว่าเก่งไม่ต้องตั้งดวงแค่คนที่เดินมาหาไม่ได้แปลว่าทายแม่นนะเขาก็จะบอกอาจารย์ตอนนี้พี่มีปัญหาเนี่ยพี่จะผ่านไหมปัญหามันเป็นอย่างนี้แล้วโชคถามว่ามันเป็นไงเนี่ยพี่ลองเล่าสิเขาก็เล่าให้เราฟังโชคแค่ทำหน้านิ่งๆและคิดนิดหนึ่งแต่คิดเนี่ยอาจจะตั้งดวงไม่ตั้งดวงก็ได้นะแต่สุดท้ายคิดแน่ๆเลยว่าปัญหาเขามีอะไรบ้างแล้วจะแก้ปัญหายังไงแต่ท่าทางของโชคด้วยความเป็นอาจารย์หมอดูเข้าใจไหมมันทำให้เขาเชื่อว่าโชคกำลังมองแต่นิ้วโชคเวลาชอบกอดอกต่างๆนิ้วโชคก็จะชอบไล่เพราะแต่ก่อนโชคบ้าเล่นดวงยามันก็เลยติดแต่ทุกวันนี้การจับนิ้วได้นี่ครับมันเป็นโดยธรรมชาติแต่ไม่ได้คิดตามนิ้วนะแต่ท่าทางที่เห็นทุกคนก็จะคิดว่าโชคกำลังนับยามจับยามไทยดวงแต่หารู้ไหมกูกำลังคิดปัญหามันมีอะไรบ้างหลุดเฉลยให้ฟังเพราะเราทำเป็นสัญชาตญาณนะเข้าใจไหมเพราะอะไรไหมภาพเราจุดยืนเรามันทำให้เขาเชื่อว่าเราจะต้องดูจากดวงเพราะโชคขายในจุดยืนในความศรัทธาในความเป็นภาพที่เชื่อถือแล้วแต่ข้างในโชคแม่ปัญหามีอะไรวะทำเนื้อทำที่กูคิดกูไม่ได้นับคำนวณดวงกูบอกเลยกูแค่คิดว่าปัญหาที่จะแก้ยังไงแต่ถ้าทางรูปลักษณ์และเครดิตชื่อเสียงทุกคนเชื่อว่าอาจารย์โชคกำลังจับยาหรือเข้าภวังค์เพื่อหาคำตอบที่ไหนได้กูกำลังคิดว่าจะอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมปัญญาอ่อนพี่ครับทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วมันจะแก้ปัญหาได้เผอิญว่าเราประสบการณ์กับทุกอาชีพแค่แนะนำนิดหนึ่งเขาก็คิดใช่พี่กลับไปทำเขาก็จะเชื่อว่าอาจารย์โชคคำนวณดวงและดวงมันบอกว่าให้ไปทำอย่างนี้กูคิดเองว่าปัญหามึงความจริงคือต้องแก้ยังไงแต่มึงเสือกสร้างภาพให้กูเองว่ากูกำลังจับยามแล้วจับยามได้กูก็แปลเป็นคำพยากรณ์ให้คำชี้นำมึงไปแก้ปัญหาตามที่ดวงบอกแล้วข่าวลือก็เกิดขึ้นอาจารย์โชคจับยามแม่นไทยดวงเก่งกูไม่ได้ทายเหี้ยอะไรเลยมึงมาบอกว่ามึงทำอาชีพนี้แล้วมีปัญหาอย่างนี้กูก็คิดเลยว่าอาชีพนี้น่ามีปัญหาเพราะประสบการณ์ในอาชีพที่กูเคยผ่านมาแล้วเห็นไหมมินนี่คิดไปเองก็มีว่าเราเก่งอันเนี้ยคิดเองจริงๆว่าเราเก่งก็มีแต่เออว่ากูเก่งจริงไม่เอาความเป็นจริงมาพูดไงบางถึงได้บอกไงว่าบางครั้งไม่จำเป็นต้องอะไรกับมันแต่แค่ต้องการจะบอกว่าแท้จริงแล้วทำไมไม่บอกอะไรล่ะไม่รวมมีศาสตร์ถึงศาสตร์ใดก็ใช้มันแต่ความจริงก็ต้องใช้มันสุดท้ายทั้งความจริงและศาสตร์ใช้ให้กลมกลืนกันสิจะเป็นประโยชน์ที่สุดอย่าดูถูกศรัทธาหรือความงมงายนะเพราะสุดท้ายมันเป็นแรงใจของคนบางคนที่สำคัญมากแล้วอย่าดูถูกความจริงของปัญหานะเพราะนั่นคือหัวใจในการแก้ปัญหาดังนั้นเคารพทุกภาคส่วนแต่ใช้มันให้เป็น
นั่นแหละที่ปรึกษาที่เก่งจริงแค่นี้จริงๆสุดท้ายการดูดวงแค่เป็นเครื่องชี้นำแล้วปรับแก้สถานการณ์ไม่ให้ประมาทหรือตั้งสติไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนี้เลย แต่ผู้ดูดวงได้ประสบการณ์และคอนเนคชั่นทันทีเก็บเกี่ยวกับมันให้เป็นแค่นั้นเองแล้วฟังไว้ใหม่เชื่อได้เลยกฎแรงดึงดูดมีจริงจุดยืนของพวกพี่จะได้ลูกค้าที่เป็นจุดยืนของพวกพี่ดังนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครจะแย่งลูกค้าใครเพราะแต่ละคนมีจุดยืนรายล้อมตัวเองเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพื่อนของเพื่อนจริงไหมอยู่ในจุดยืนในสังคมที่เราเป็นดังนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครจะแย่งลูกค้าใครที่โชคไม่รับดูดวงไม่ใช่กลัวแย่งลูกค้าพี่นะบอกไว้เสียเวลาค่าตัวน้อย1,000-2,000มันน้อยเกินกับการนั่งดู10-20 นาทีนี่มันน้อยเกินสู้คุยงานดีกว่าก็ได้ตั้งหลายพันหลายหมื่นแล้วและที่สำคัญได้ follow up connection ช่องทางโอกาสและฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นแต่พวกพี่สิเริ่มต้นนี้ก่อนแล้วค่อยโดดมาเป็นโชคมันจะง่ายกว่าดังนั้นถึงได้บอกเลยว่าต้องครบเครื่องด้วยนะในหลายๆหมอเพราะทุกวันนี้ตัดไอ้ประโยคโบราณเลยนะรู้อะไรเพียงหนึ่งให้เชี่ยวชาญจะเกิดผลไร้สาระแล้วนะทุกวันนี้รู้อย่างเดียวตายหาแล้วนะเข้าใจยังแต่สมัยก่อน20-30 ปีก่อนตอนเราเรียนยังไงบ้างทำอะไรก็ตัดให้รู้จริงจงเชี่ยวชาญในด้านนั้นแต่ทุกวันนี้รู้อย่างเดียวเป็นไงบ้างตายจริงไหมล่ะคุณพี่จริงๆทุกวันนี้ต้องรู้ทุกด้านใครรู้มากหรือมีความสามารถทักษะหลายๆด้านหลักประกันความสำเร็จสูงแต่รู้ด้านเดียวเจ๊งครับผมยังเรียนผมช่วยทันไหมครับอาจารย์นี่อาจารย์ที่เริ่มสอนวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ครับขอโทษเพิ่งสอนวันนี้ตอนเช้าแต่เมื่อเช้าก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับก็ทำยังไม่ได้เข้าเนื้อหาถ้าเริ่ม4 ประเทศก็ชัยภูมิถ้าเกิดเอาแฟลชไดร์มาแล้วมาเอาวิดีโอไปดูให้จบมาแล้วค่อยว่ากันได้ครับก็ดูอะไรนะอาทิตย์หน้าเข้าว่ากันใช่ครับเราเรียนกันต่อเบสโอเคครับโชคดีครับน้องขอบคุณมากติดต่อคุณเหมือนเดิมใช่ไหมติดต่อใช่เนี่ยไม่ลืมอะไรนะครับผมอย่าลืมคิววันอังคารวันพุธในเรื่องฮวงจุ้ยคลินิกที่ไหนนะสยามกับพระราม 2เดินไปโอเคอาจารย์ครับผมมีคุณออกแบบเป็นบริษัทออกแบบคลินิกนะโดยจริงๆเมื่อประมาณสัก2 วีคที่แล้วก็เขาก็เชิญสินแสไปดูอาจารย์ผู้หญิงอะไรเงี้ยค่าดูฮวงจุ้ยก็20,000ครับผมแล้วก็นี่แหละฮะก็เลยงั้นทุบความคิดหน่อยอย่าหลงว่ากูออกแบบหรือเป็นสถาปนิกหรืออินเทอร์เนียหรือดีไซน์แล้วออกแบบให้ลูกค้าจะเชื่อเพราะเราไม่มีเครดิตในความเป็นสินแสเราแค่รู้วิชาฮวงจุ้ยลูกค้าจะเอาความต้องการกูและคนที่เขาศรัทธาดังนั้นเลิกคิดว่าถ้าเอาไปใช้แล้วลูกค้าจะเชื่อไม่ที่ต้นเป็นอะไรอินเทียครับนะครับเป็นอินเทียใช่ไหมครับแล้วคุณเอรับอะไรรับเหมาครับรับเหมาในการบิ้วอาคารสำนักงานต่างๆผลเป็นยังไงบ้างไอ้ที่เรียนไปลูกค้าแก้แบบเหมือนเดิมครับเพราะอะไรมั้ยหน้าที่เราของมาด้วยบุคคลด้วยความเป็นอินเทอร์เน็ตการออกแบบใช่ครับแต่หน้าที่สินแสคือวิจารณ์แบบที่ออกมาถูกครับเราเป็นผู้เขียนแบบหรืออินทีเรียนึกออกไหมครับลูกค้าไม่เชื่อเพราะมึงเป็นอินทีเรียไม่ใช่สินแสดังนั้นนะครับคนเราหัวโขนนะคิดว่ามาเรียนแล้วเอาไปประยุกต์หรือเข้าให้ลูกค้าเข้าใจมันเป็นอุดมคติเราคาดหวังไปเองว่าได้แต่แท้จริงที่พูดอย่างนี้หมายความว่ามีสถาปนิกก็อินเทอร์เนียต่ำเลยกว่าโชคนะครับ40-50 คนแล้วสุดท้ายก็ปัญหาเดียวกันเพราะนี่คือความจริงเพราะอะไรไหมเขาเชื่อฝีมือในการออกแบบแต่ไม่เชื่อความเก่งของความเป็นฮวงจุ้ยนะความเป็นอาจารย์เพราะลูกค้าต้องการความคุ้มค่าหมอที่9เลยความคุ้มค่าคือเครดิตความน่าเชื่อถือความน่าอยู่เท่าไหร่นะทำให้ความคุ้มค่ามากเท่านั้นชื่อเสียงดังราคาถูกลูกค้าโคตรคิดเลยว่าคุ้มคือขออนุญาตเข้าใจคือตอนนี้ผมก็ดูพื้นฐานได้พวกมุมซับเปิดประตูเข้ามาไร้สาระอะไรพวกนี้ฮะไร้สาระอันนั้นตลาดไปครับทำไมตลาดต้องขอโทษนะต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรไหมครับโชคไม่ใช้อย่างนี้ครับเพราะอย่างเนี้ยมันแปลว่าอ่ะอย่าไว้ที่มุมซ้ายไอ้มุมซ้ายบอกว่าขุมทรัพย์ก็ผิดแล้วมุมขุมทรัพย์มุมในซ้ายสุดไอ้ตรงนั้นมุมอุปถัมภ์ในการตั้งเคาน์เตอร์
ครับ พี่ก็จะมองเป็นแค่เคาน์เตอร์เหมือนเซเว่นเนี่ย ฮะ ลูกค้าเซเว่นจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับมุมความรู้อะไรเป็นเชลฟ์หนังสือถ้าลองคิดดูเข้ามาเซเว่น ฮะ สมมติที่ประตูเซเว่น ใช่ เปิดประตูมาแคชเชียร์อยู่ด้านนี้ มุมหนังสืออยู่ด้านนี้เห็นไหมครับตำแหน่งมุมความรู้อยู่ด้านนี้ตำแหน่งอุปถัมภ์อยู่ด้านนี้มุมในเส้นสุดเหล้าเบียร์เหรอครับราคาแพงอยู่ด้านหลังเซเว่นมุมในซ้ายสุดในห้องอย่างเงี้ยถ้ามองลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นไอ้อย่างนี้เรียกว่าวิชาผังตลาดไป พื้นมากไม่ใช่ห่วงจุ้ยแต่มันแค่เป็นการจัดเลเยอร์พื้นฐานง่าย อ๋อ ๆ อย่างนี้ไม่ใช่ห่วงจุ้ยแต่ห่วงจุ้ยตลาดรู้แค่เนี้ยเอาไปดูห่วงจุ้ยแล้วนะต่างกันนะไม่รู้จะพูดไงวะช่างแม่งเลย7 ตัวก่อน ครับ พี่สาวข้างหลังสุดเข้าใจไหมสิ่งที่โชคสอนที่โชคปรับความคิดเข้าใจว่าไง ก็คือหนึ่งคือการดูดวงไม่ใช่ว่าดูให้ตรงต้องดูให้แก้เลย ถูก อันนี้เรียนกับอาจารย์มาตั้งแต่เรียนแล้วค่ะ เจ๋งมาก มาตั้งแต่ปี 2011 อยู่ในเวรพยากรณ์ โอ้โห คือติดตามอาจารย์มาตั้งแต่อาจารย์ทุลีดินถั่วงอก อาจารย์ตีใหญ่ แล้วก็ตามหาเฟซอาจารย์จนเจอ โอ้โหเก่งมาก พี่สาวล่ะ เหมือนกัน มันก็มาจากวิทยากรไหม ใช่เลย น่ารักมาก บอกว่าก็เรียนต่อจากครั้งที่แล้ว ใช่ครับผมดังนี้มันเป็นการปรับความคิด สรุปเลยได้ป่ะ ก็คือการดูดวงคือไม่ต้องดูเทพหน้าตาดูดวงอย่างเดียว เชื่อไหม ถ้าความจริงแก้ไขได้ลูกค้าเชื่อว่าแม่น100%แต่แม่นแค่ไหนต้องแต่แก้ปัญหาให้ลูกค้าบอกมันก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย ก็กลายเป็นว่าไม่แม่นอัตโนมัติสุดท้ายอะแม่นจริงต้องแก้ปัญหาได้ คือแม่นในปัญหาที่แก้ไข อย่าแค่ทายทักพล่อยๆเนี่ยกำลังเครียดเรื่องงานใช่ไหมทุกคนก็เครียดเรื่องงานเหมือนกันถ้าได้ทำงานเครียดเรื่องความรักเรื่องลูกเรื่องครอบครัวใช่ไหมไอ้เหี้ยถ้าลูกกูไม่เครียดเรื่องลูกกูจะคาดหวังกับใครมันเป็นคำถามที่นอนเซนส์มากๆเข้าใจยังดังนั้นอย่าทายดวงปัญญาอ่อนแค่แฉลบปัจจัยจริง มีเก่งมันทายดวงปัญญาหมดเลยก่อนที่จะขึ้นมา อันดับแรกอยู่กับโชคไม่ต้อง พูดความจริงกับมันยอมรับความจริงกับมันการดูดวงนะครับ เพราะพี่ยอมแถเพราะพี่กลัวไม่แม่นถ้าเรียนกับโชคยอมรับสิถ้าจะยึดดวงมันเป็นสแตทคือความน่าจะเป็นหรือสถิติ มันมีแม่นได้ก็ต้องแม่น ไม่แม่นได้เช่นกัน แต่เวลาคนเรียนทุกคนทุกประโยคที่คุณทายจะต้องแม่นนั่นคือคาดหวังด้วยความเป็นอัตตาตนไม่ได้เป็นความจริงของศาสตร์เพราะถ้าเป็นศาสตร์มันมีทั้งแม่นและก็ไม่แม่นกำลังจะบอกว่าอะไรเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่า ดวงดีบางครั้งก็ไม่ตรงกับชีวิตจริง ต้อง ดวงร้ายบางครั้งไม่ตรงกับชีวิตจริงแล้วตรงไหนมันเป็นหลักประกันที่แม่นอย่าเพิ่งลืมข้อนี้ แต่โชคจะสอนทุกอย่างให้พี่แม่นทั้งประโยคทายและประโยคพูดตรงๆแล้วคืออะไรรู้ไหมทำตัวเองให้น่าศรัทธาแล้วเขาเปิดใจเชื่อมจิตเขาได้ สุดท้ายการดูดวงเนี่ยจะเข้าถึงใจลูกค้า แล้วสุดท้ายนะ การทำการตลาดนี้ฟังไว้นะผลดีที่สุดก็เลยรู้ไหมลูกค้าประจำเยอะ ลูกค้าทุกคนจะเลือกดูดวงกับคนที่รักและห่วงใยเราไม่ใช่เลือกดูคนที่มีชื่อเสียงและเก่งและแม่นเพราะลูกค้าทุกคนจะชอบว่าใครก็แล้วแต่ที่รักและห่วงใยจริงๆคำแนะนำเขามีคุณค่า อยากตัวคุณพี่ ถ้าได้ดูลูกค้านะครับ ไม่ต้องอะไรมากเห็นเด็กบางคนบอกเลยนะเชื่อแม่นะลูกทำอย่างนี้ก่อนได้ไหมแม่อยากให้ลูกตั้งใจเรียนก่อนนะเพราะชีวิตของลูกดวงมันบอกไว้ว่า ถึงดวงไม่บอก แต่กูนี่แหละบอกว่า แม่นี่แหละบอกว่า ดวงเนี้ย ถ้าการศึกษาสูงชีวิตจะประสบความสำเร็จในทุกด้าน เรื่องความรักครอบครัวก็เหมือนกันต้องมาจากการศึกษาที่สูงนั่นแหละดวงของลูกแม่ขอให้ตั้งใจเรียนก่อนได้ไหมถึงชีวิตจริงในดวงจะไม่มีอย่างนี้ แต่ชีวิตจริงที่ควรพูดต้องพูดอย่างนี้ และชีวิตเขาจะดี แล้วชีวิตเขาจะดี เพราะอะไรไหมอย่าลืมความเป็นแม่ นั่นคือเสน่ห์มัดใจที่ทำให้เด็กคนนั้นนึกถึงแล้วเขานึกว่าผู้หญิงคนนี้ห่วงใยฉันต่อให้หมอดูในโฆษณาดังแค่ไหนแล้วแต่นะกูอยากดู แต่เวลากูจะดูจริงกูจะมาหาแม่คนนี้นี่คือการวางนามบัตรหมอดูในใจ นี่คือความสำคัญ อีกอันหนึ่งเทคนิคนะสำหรับโชคนะสำหรับโชคนะครับ บางครั้งนะครับทายดูระดับหนึ่งแล้วเจอปัญหาลูกค้าเยอะๆพี่ครับน่าเสียดายจังเลยอะที่พี่มาหาผมช้าไป ถ้าพี่มาหาผมตั้งแต่แรกเราเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะผมจะไม่ปล่อยชีวิตพี่เป็นอย่างนี้หรอกสู้นะพี่นะผมเอาใจช่วยท
ถ้าวันใดแล้วแต่มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะมาหาผมนะผมรอพี่อยู่ตรงนี้เสมอนะมันคือความจริงใจด้วยนะเพราะโชคจะไม่อยากให้เขาไปถูกหลอกกับคนอื่นเข้าใจไหมมาให้กูหลอกดีกว่าหรอไม่ใช่เหรอกำลังจะบอกว่ามาให้มาหาเราดีกว่าเพราะอย่างน้อยเราจิตใจเขาจริงๆดังนั้นถึงได้บอกแล้วรู้ไหมมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสู้ใครก็ไม่รู้กูเดินผ่านมาแล้วมานั่งดูดวงแล้วมันยังเต็มที่กับกูเขารู้สึกว่าต่อไปเนี้ยกูมีที่ปรึกษากูมีคนคุยด้วยแล้วกูมีคนระบายแล้วเขาจะสู้ชีวิตได้จริงๆจนบางครั้งนะครับเวลาเขาดีขึ้นนะเขาพาพ่อแม่มาดูดวงจนพ่อแม่เขานะอะไรรู้ไหมขอบคุณแทบจะกราบไหว้โชคเลยนะที่ลูกเขาดีทุกวันนี้เขาก็เฮ้ยว่าทำไมมันไม่เคยฟังใครแต่มันฟังอาจารย์เนี่ยกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์ฝากน้องด้วยนะชิ้นหายกูมีน้องเพิ่มไอ้เจนอีกตัวละแม่มันจะฝากให้ติดตาม20 ปีเย็ดเป็ดมันเป็นเด็ก23เรียนวิศวะไงแต่พ่อเขาคาดหวังพ่อเขาตอนนี้เป็นผู้จัดการใหญ่ของทิพย์น้ำมันไทยเพิ่งเทคไงเพิ่งเทคโอเวอร์มาในกลุ่มของเครือน้ำมันพวกนี้น้ำมันพืชก็ฝากกับเราก็ชื่อหายกูมีน้องเพิ่มอีกแล้วถึงได้บอกไว้ว่าเรามีคุณค่าและเรามีเกียรตินะอีกอย่างหนึ่งทุกครั้งในการดูฮวงจุ้ยหรือดูดวงนะวางนำบัตรในใจให้ได้ฟังใหม่ทุกอาชีพจงวางนำบัตรในอาชีพในใจลูกค้าให้ได้ว่าเราเต็มที่และสำคัญและเรามีคุณค่าแล้วอย่าโชว์โง่ในคำพูดและการกระทำที่มักง่ายหรือโลภให้ลูกค้าเห็นนะเพราะสุดท้ายเขาจะไม่ให้ใจเราเต็มที่ดีกว่าทุกวันนี้ที่โชคเต็มที่โชคไม่ต้องการผลประโยชน์ลาภว่าลาภสักการะนะโชคแค่ต้องการคอนเนคชั่นเวลาได้คอนเนคชั่นได้รู้จักแล้วสุดท้ายเวลาเอาประโยชน์มาแลกกันกลายเป็นว่าโชคไม่ขอประโยชน์ใครนะแต่โชคบอกประโยชน์แลกกันว่าพี่เนี่ยผมจะทำตรงเนี้ยพี่มีอะไรบ้างที่จะเข้ามาเป็นประโยชน์กับผมบ้างมาแลกเปลี่ยนกันสิแสดงว่าการตลาดโชคจะไม่หลอกแดกใครแล้วใช้ประโยชน์ใครแต่จะเอาประโยชน์มาแลกกันแล้วฟังไว้เลยนะอย่าใช้ความรักซื้อคนแต่จงใช้เงินซื้อคนคุยด้วยผลประโยชน์ให้จบก่อนแล้วความรักจะก่อเกิดแต่สรรสร้างแนะนำช่วยเหลือด้วยความรักแต่เวลาไม่ได้ดังใจไม่กล้าพูดน้ำท่วมปากเครียดหนักจากอะไรนะแสดงว่าถ้าเป็นเพื่อนหรือญาติคุยให้จบเลยว่าถ้าคุณทำได้อย่างนี้คุณจะได้ผลประโยชน์เท่านี้นะถ้าไม่ได้ก็ต้องพูดง่ายๆไม่ได้ก็ต้องเอาออกนะแต่ไม่ใช่ว่าน้ำท่วมปากเพราะความรักเป็นไงบ้างดึงมาช่วยแล้วสุดท้ายแม่งงานห่วยกว่าเก่าเอาออกไม่ได้ก็ต้องฝืนจ้างแล้วเครียดเองแล้วเอามาทำไมถ้าเป็นภาระแสดงว่าคุยเรื่องผลประโยชน์ให้จบแล้วความรักจะก่อเกิดแต่ถ้าเริ่มต้นด้วยความรักเอาคนมาช่วยงานจะดีมุจะดีงั้นนะแต่สุดท้ายเขาไม่อิ่มแล้วเขาจะอยู่ไหมความรักแดกไม่ได้นะจำข้อนี้ไว้เลยดังนั้นคุยผลประโยชน์ให้จบแล้วความรักจะเป็นบานถ้าผลประโยชน์มาลงตัวความห่วงหาห่วงใยทุกอย่างมันจะดีแต่ความห่วงหาห่วงใยที่ดีแต่เวลาเขาวิ่งจะแดกนะเขาต้องกินต้องใช้อยู่ไหมครอบครัวลูกเมียเขาต้องกินต้องใช้ไหมแล้วเขาจะอยู่เราได้ยังไงล่ะเพราะสุดท้ายคนบีบเขาคือใครลูกเมียเขาดังนั้นนะครับคุยเรื่องผลประโยชน์ให้จบแล้วความรักจะเกิดพี่น้องทุกคนจะไม่กันเอาเปรียบกันสำหรับทีมงานโชคนะเราจะเต็มที่เราจะแฟร์กันทุกอย่างเพราะเราต้องการความรักที่เป็นครอบครัวแต่ผลประโยชน์หรือทุกอย่างจะต้องโคกันนั่นกันนั่นคือความจริงนั้นจำไว้เลยอย่าหลอกแดกลูกค้าอย่าหลอกแดกลูกศิษย์แต่จงเป็นผู้ให้กับลูกค้าและลูกศิษย์มากกว่าที่ลูกค้าลูกศิษย์ให้เราจำไว้นะครับอันนี้ต่างหากที่มันจะได้ใจเขาในทุกอาชีพวางนำบัตรในใจลูกค้าให้ได้มีหมดเลยเชื่อไหมความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบและความจริงใจเป็นพื้นฐานของนามบัตรในใจที่ดีในทุกอาชีพทุกอาชีพต้องมีนะซื่อสัตย์นึกออกใช่ไหมครับอย่างเนี้ยซื่อสัตย์ให้ใจอะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับและความรับผิดชอบนั่นแหละคือเราเรียกว่าเครดิตที่ดีในทุกอาชีพถ้าได้3ข้อนี้ไปนะลูกค้าประจำดังนั้นถึงได้บอกว่าสิ่งหนึ่งในการเรียนดวงที่พี่ลืมนั่งในใจคนหรือเราเรียกว่าเล่นกับจิตใต้สำนึกทุกอาชีพต้องเล่นกับจิตใต้สำนึกให้เป็นแล้วจะเก่ง
หลอกล่อไอ้คำพูดที่โชคพูดกับพี่ชายเมื่อกี้นั่นแหละเล่นกับอะไร จิตใต้สำนึกเราเรียกว่าวางยา เวลาวันใดอยากดูดวงจะนึกถึงกูเองแค่นั้นจริงๆเราเรียกว่าเล่นกับจิตใต้สำนึกดังนั้นคนที่เก่งนะครับจะหลอกล่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ เวลามันสำคัญจริงนะเขาจะนึกถึงเราโดยอัตโนมัติดังนั้นวางเมล็ดพันธุ์ให้พร้อมเบ่งบานเวลาปัจจัยมันได้คือปัญหานั้นเขาเกิด มันจะบีบให้เขามานึกถึงเองว่าควรจะหาใครดังนั้นงานฮวงจุ้ยโชคไม่ต้องโฆษณาเลยทำให้ปากต่อปากมันเกิด แล้วสุดท้ายนะเขาจะรู้เองว่าญาติเขาเจอขนาดนี้เขาจะแนะนำเรายังไงหรือแนะนำใครไม่มีใครแก้ปัญหาได้หรอกนอกจากเราก็จะนึกถึงเราแสดงว่างานฮวงจุ้ยโชคมาจากการตลาดซ่อนลูกทำแต่ละงานให้ดีที่สุดแต่ข้อเสียเก่งมากๆไม่มีใครจะแนะนำเรานะเพราะกลัวว่าเขาแนะนำเราไปแล้วญาติพี่น้องเขาจะรวยกว่านี่คือข้อเสียนี่บอกตรงๆเลยเราจะเจออย่างนี้จริงไหมพี่ต้นเพราะทุกคนกลัวว่าถ้าบอกญาติพี่น้องตัวเองไปกลัวมันจะดีกว่าเขาอยากเป็นหนึ่งของตระกูล ใช่ นี่คือความจริงบ้านติดกันนะเขามาแค่ถามเบอร์ว่าเชิญชอบไปดูฮวงจุ้ยมันยังไม่ให้เบอร์เลยนี่คือความจริงนี่คือความจริงแค่อยากให้เห็นไงทุกอาชีพมีคุณค่านะจำไว้ คิดว่าอาจารย์เป็นอาวุธลับเขา ใช่พี่รู้ไหมพี่ชายบางท่านเป็นเจ้าของบริษัทมหาชน ไม่แนะนำโชคให้ใครรู้จัก แล้วจะฮุบโชคตั้งเงินเดือนให้โชคเป็นพิเศษ แล้วไม่ต้องมาสอน แต่อาจารย์ทำบุญมีอาหารในการมาสอน จริง ๆนะครับ ไม่หรอกเอาตรงๆโชคไม่ทำว่าบุญเลยนะโชคกูมีความสุขเพราะโชคจะไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นครูบาอาจารย์โชคเป็นติวเตอร์จบเพราะไม่ต้องมาสร้างปมในใจว่าใครจะต้องอคติใครจะต้องต่างๆใครจะต้องรู้สึกดีรู้สึกชอบเพราะโชคเป็นอย่างนี้โชรับได้ก็ได้รับไม่ได้เพราะช่างเพราะเคมีไม่ตรงดังนั้นอย่าไปง้ออย่าไปยึดถือว่าเป็นบุญอย่าไปยึดว่ากูเป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์กูเป็นติวเตอร์แค่ชำนาญวิชานี้มาเล่าให้ฟังแต่พวกคุณจะได้แค่ไหนจะรักศรัทธาหรือไม่เรื่องพวกคุณเพราะอะไรนะกูไม่ได้สอนฟรีนี่นึกออกไหมครับพี่จ้างให้โชคสอนแล้วโชคจะมีหน้าทวงบุญคุณได้ยังไงอย่างเนี้ยไอ้คนผัดกะเพราอ่ะไม่ไหวเป็นอาจารย์อ่ะกูไปซื้อบริการมันใช่ไหมนึกออกใช่ไหมครับกูไม่ไปไหว้มาล่ะไอ้ยำนึกออกไหมครับเงินเดือนในหมู่บ้านค่าส่วนกลางจ้างมันไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่ไปไหว้มันนะถ้าเสียเงินให้เราบอกต้องเป็นครูบาอาจารย์ทุกอย่างเกิดคิดอาชีพโชคคือการบริการอย่างเป็นการติวเตอร์นึกออกไหมครับแค่นั้นเองโค้ชซิ่งคิดง่ายๆอย่าคิดเยอะนะโชคไม่ค่อยติดครับว่าบุญคุณบุญกุศลหรืออะไรเลยเพราะโชคไม่ชอบเป็นหนี้ใครหรือให้ใครติดหนี้โชคดังนั้นแฟร์โชคจะบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันจบในเข้ามาเป็นครอบครัวแค่นั้นเอง